ตอนเล็กค่ะมาขายลูกสั้นนี่คือพี่ๆทั้งหมดนะคะมาวันนี้พี่มาด้วยลุคแบบหลายลุคมากแต่คืออันนี้แบบไม่ไหวแล้วเปลี่ยนสไตล์มาเป็นอะไรดีเจ๊ฟ้าค่ะเจ๊ฟ้าดูดิเล็บสีฟ้าหมดเลยแล้วก็รองเท้ามีหลายชุดนะถ้าเดี๋ยวใครสนใจเสื้อผ้ารองเท้าทุกอย่างeverythingในตัวแฮปปี้นะคะเดี๋ยวจะโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะชอบลุคนี้มากเลยคือคนอาจจะถามว่าพี่ทำไมมาผมตลอดมาผมรวบตึงตลอดแล้วก็แบบทำไมต้องรวบตึงตลอดคือมันร้อนแล้ววันๆเราก็ไปส่งของให้ลูกค้าสมมติฉันนี่ก็แบบแล้วคือมันไม่มีเวลาทำผมแล้วไม่ได้สระผมด้วยแล้วก็เลยมัดผมรวบตึงค่ะแบบนี้ตลอดเลยนะคะแล้วทีนี้วันนี้เราก็มาจัดเต็มหน่อยไม่เต็มเท่าไหร่แบบมาแบบรีบแต่ก็ได้แค่นี้นะเดี๋ยวไว้มาอัดใหม่นะคะไปก่อนนะเจอกันเอาเอเจมาด้วย